เราด้วยความเป็นเด็กอ่ะก็โดดลงมาจากเหวนั้นอ่ะเข้าโรงพยาบาลครับแล้วก็เย็บกี่เข็มจำได้ปะแต่ว่าน่าจะเยอะอยู่อะฮะคือเห็นแม่ขายของเห็นยายขายของคืออยากทำบ้างตอนนั้นแบบมีเงินสูงสุด 3-4 พันอะ4,000โคตรเยอะเลยนะโคตรเยอะเลยเห็นเขาชวนเราก็เดินไปเต้นกับเขาเลยพ่อแม่ก็งงเพื่อนที่ไปด้วยก็งงทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เต้นเป็นด้วยนะผมอยากพิมพ์ไปให้ดูไม่เด็กที่สุดโอ้โถแล้วเขาตอบกลับมาไหมเขาตอบแล้วเขาก็ถามว่าอยากทราบว่าคนอายุเท่าไหร่ครับอะไรเงี้ยผมไม่ตอบเลยก่อนไปสวัสดีค่ะต่อสายหาคุณบอยให้หน่อยได้ไหมสวัสดีค่ะบริษัทที่คุณทำรายการอยู่ตอนนี้เนี่ยดิฉันอยากเหมาให้น้องๆเขามาออกรายการได้ไหมคะบอกเลยว่าที่เรามาในทีมยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่านักแสดงจากซีรีส์มีสติหน่อยคุณทีปอนภูวินและเอสบอนนี่ค่ะสวัสดีค่ะเปิดรายการมาแบบหน้าขนลุกนิดหน่อยเปิดบ้านเหมือนในซีรีส์เลยผมได้หลุดขำแต่ไกลคุณสถาพรเหรอครับบริษัทที่คุณทำซีรีส์อยู่เนี่ยขายไหมเดี๋ยวผมจะซื้อเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวแล้วก็แนะนำคาแรคเตอร์ของตัวเองด้วยเดี๋ยวเริ่มจากปอนก่อนก็ได้ครับสวัสดีครับปอนณราวิทย์ครับรับบทเป็นธีรกิจเคียรลีราตรีสวัสดิ์นะคนดื้อรีบนอนซะนะอย่าดื้อกับหมอนใบนั้นที่เธอใช้นอนฝันยามหลังขอโทษทีครับธีรกิจครับขอโทษทีครับไม่มีปัญหาขอโทษครับไม่คุณทีมีปัญหาอยู่แล้วอันนี้ปกติคุณทีจับเงินประมาณนี้บ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าฝาบ้านแต่จัดการได้ทุกเรื่องโคตรจะเหมาะอ่ะโคตรจะได้โอเคส่งต่อให้คุณภูวินต่อเลยครับสวัสดีครับผมภูวินตั้งศักดิ์ยืนครับรับบทเป็นพีชครับผมยิ้มหน่อยสิคุณแสงกำลังดีเวลาล้างหน้าแปรงฟันฉันต้องส่องกระจกทุกครั้งส่งตรงนี้เอาก็ได้คุณเธอจะบ้าเหรอมีสติหน่อยคุณทีพีชเป็นจริงๆแล้วเป็นตากล้องครับผมเป็นคนแบบปกติทั่วๆไปเลยที่อยู่ๆมีวันหนึ่งในชีวิตมาเจอคนแบบเนี้ยชอบไหมเงินเหมือนเขาไม่ได้เล่นอ่ะเหมือนเขาเป็นเขาอยู่จริงๆชอบเขาว่าชอบนี่เรื่องนี้เขาไม่ได้แสดงเขาเป็นเขาใช่ไหมเขาเป็นตัวเองเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ไม่มีปัญหาไปกันที่อีกหนึ่งคนเอสครับครับผมสวัสดีครับเอสสุภาครับผมรับบทเป็นโม่ครับน้ำหอมกลิ่นใหม่จาก Spring Collection บัลเลอร์น่าจีบสลับจากที่ทีมเตรียมไว้ให้บอสลองต้องขอโทษด้วยนะครับเราปกติเนาะในเรื่องปกติครับปกติจริงๆเรื่องนี้มีคนไม่ปกติแค่คนเดียวคาแรคเตอร์เราเป็นประมาณไหนครับเอสก็เป็นคนนิ่งๆครับผมเป็นคนแบบคือเรารู้ทันคุณทีตลอดแต่ว่าเราต้องเป็นคนแบบจัดการทุกอย่างให้อะไรอย่างเงี้ยใช่แบบมันจะมีภาระหน้าที่การงานที่ครอบเราไว้อยู่แต่ว่าจริงๆแล้วเราเหมือนแบบเรารู้กันรู้ว่าสิ่งที่ถูกสั่งมันไม่ปกติแต่ก็ต้องทำต่อที่สาวน้อยหนึ่งเดียวของเราวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พัทรพัฒน์ค่ะรับบทเป็นน้องพลับมาเป็นตากล้องประจำให้อาซินี่เถอะนะพี่พีททุกคนชอบงานของพี่มากส่งพับมาอ้อนวอนเนี่ยนะนั่งดีๆหน่อยสิคะค่ะพ่อน้องพับเป็นน้องสาวของพี่พีทเป็นลูกจ้างของคุณทีใช่ค่ะเป็นแผนกกราฟิกดีไซเนอร์คาแรคเตอร์แบบใกล้ตัวเราไหมคาแรคเตอร์ก็ค่อนข้างที่จะสดใสร่าเริงดีดาพอสมควรแบบอยู่กับกวนเพื่อนก็จะแบบพูดมากเป็นพิเศษเขาคล้ายคาแรคเตอร์ในละครไหมพี่เอ็มก็จริงๆผมว่าคล้ายนะจะมีความวันนี้จะมีความแบบนิ่งๆมีความเป็นแบบมาชัวร์นิดนึงโตกว่าวัยออนมา5 EP แล้วครับผมก็ตอนนี้เรื่องราวกำลังขาดสติที่มันเคยขาดสติมามันจะขาดสติมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกใช่คือแบบต้องบอกว่าคือพอมันปูเรื่องมาค่อนข้างต้องใช้คำว่ามหัศจรรย์ค่อนข้างอลังการเนาะมันแบบมันมีหลายๆอย่างที่แบบเราตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้วเลยยิ่งตอนถ่ายว่าแบบมันจะเล่นยังไงคิดขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ยไอ้สถานการณ์แบบเนี้ยแบบ
มันก็เลยจะมีหลาย ๆ อย่างที่แบบบอกเลยว่าแบบไม่ใช่แค่คนดูตัว เออ เรายังคาดไม่ถึงเลยตอนเล่นแล้วก็ ครับ เดี๋ยว EP หลัง ๆ ไปกว่านี้ก็ ก็จะยิ่งหลุดไป จะมีอะไรที่มันหลุด ๆ ไปกว่านี้อีกครับผม ครับ โอ้โห เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องติดตามกันไปเรื่อยๆ อะไรที่คิดว่าขั้นกว่าแล้วมันยังมีขั้นกว่าแล้วไปถึงขั้นสุดได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันถึงตอนเด็กๆของเรา เดี๋ยว ครับ เราจะให้น้องๆ เนี่ยมาเรียกสติกันหน่อยดีกว่า เกมแรกของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เกมที่เราวัดไปเลยว่าใครในนี้คือคนที่มีสติที่สุดอะตอนนี้ยังไม่ได้เล่นเกม ให้โหวตดีกว่า คิดว่าใน 4 คนนี้ใครเป็นคนที่มีสติมากที่สุด 1 2 3 แล้วชี้ไปพร้อมกัน ไม่เหมือนกันเลยไม่น่าเชื่อไม่มีใครชี้แต่ไม่มีใครชี้ทุกทีนะ ใครโยงใครไม่รู้ตอนนี้ไม่แต่รู้แค่อย่างเดียวคือไม่มี ไม่มีคนเลือกคนที คนที่ไม่มีสติที่สุดเอกฉันท์มาก เพราะว่าก็จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับผมคือผมว่าคนดูทุกคนก็น่าจะตัดสินใจผ่านซีรีส์อยู่แล้ว เออ ไม่แต่นั้นมันตัวละครไง ในชีวิตจริงอะก็ยังเป็นเขาอยู่ดีเหรอ ในมันขึ้นอยู่ว่ามีสติไม่มีสติเรื่องไหน อย่างเช่นเรื่องที่จะไม่มีสติคือเรื่อง แบบบางทีอาจจะอ่องๆแล้วก็ลืมไปว่าสมมติอะไรนะ ถ้าเราเล่นเกมอาจจะมีแบบสับสนได้อะไรเงี้ย หรอ ใช่จะไม่ค่อยรอบคอบปกติเล่นเกมไม่ค่อยชนะครับ แล้วถ้าเรื่องนี้มีสติจะมีอะไรบ้าง อย่างแบบทำงานได้เงินเท่าไหร่นะเดือนนี้ เช็คเงินแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าที่เขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ค่อยชนะเนี่ย วันนี้เกมที่วัดกันเรื่องของสติเขาจะชนะหรือเปล่านะคะ เกมแรกมีชื่อว่าเหยียบสีห้ามตรง เหยียบสีห้ามตรง กติกาของเรานะคะ เราจะมีแผ่นสีอยู่ตรงหน้าทุกคน เวลาที่พี่เราพูดสีไหน ห้ามเหยียบสีนั้น ใครผิดคนแรกออกก่อนเลยตกรอบ เดี๋ยวเราจะเล่นจนกว่าจะได้คนที่ชนะ ได้เลย เกมนี้ใช้สติของจริง เขาออกตัวไว้แล้วว่าเขาแบบไม่ได้เก่งเรื่องนี้ แต่ถ้าเขาชนะขึ้นมามันจะเป็นประวัติการนึกออก น่า ปะ จะชนะก็ได้ อาจจะชนะก็ได้ใช่ป่ะ ถึงแม้โอกาสจะน้อยหน่อย ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีเขียว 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 แดง เขียว คุณพี่ ไปแล้วเหรอ คุณพี่มาแล้ว เหลือหนึ่ง แดง เขียว แล้วคนที่ตกรอบคนแรก บ้า คุณ จริง ปอน เชียว ค่ะ นี่ฉัน แบบ แพ้เหรอเนี่ย โอเค ไปกันต่อ ตอนแรกผมคิดว่าผมชนะแน่นอน ผมว่าผมส เรา ติ ต้องข ดี ยับทุกครั้งเหรอคะ ต้องแคบทุกครั้งเหรอ อ๋อโอเคโอเค ใช่นี่ก็คือเด็กฉลาดแกมโกงเลย ยืนอยู่ ยืน เดิ นิ่ ม ง เล เลย ย ไม่ขยับไหนเลย สีฟ้า สีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีเขียว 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 พี่ปอนครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ดาวจะให้พี่ปอนเป็นคนบอกสี โอ้ยได้เลย มา แพ้ มา ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย มาอยู่นี่กันถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ เหลือง ไปเลย เขียว แดง น้ำเงิน เหลือง พูดดังๆหน่อยค่ะ เหลือง แดง นี่พี่ ใคร พี่ต้องพูดเร็วๆ เนี่ย พี่ต้องพูดเร็ว นี่ไงเราได้แล้วเนี่ย ได้ ออกไปแล้วเหรอ ได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นต่อไปเดี๋ยวให้ผู้วินลองพูดบ้าง ได้ครับ แล้วเรามาหาผู้ชนะกันนะคะ พูดดังๆแล้วเหรอคะ ไปค่ะ ฟ้า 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 เขียว เร็วกว่านี้ผู้วิน ฟ้า เขียว ฟ้า ฟ้า เขียว เต็มเป้าเลย เหมือนโดนในหัวฟ้าไปเลยนะครับ และแน่นอนผู้ที่สติดีที่สุดคุณบอนนี่ค่ะ เรียกสติน้องๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของวีรกรรมของเด็กๆกัน เล่นเกมแรกเรียกสติกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราววัยเด็กของนักแสดงแต่ละคนกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันที่ผู้วินคนแรกกันก่อนเลยดีกว่าผู้วิน เยอะจังเลย เขินจังเลย เอาจริงๆ ในฐานะที่เห็นมาตาเนื้อตั้งแต่เขาเด็กอะตอนนั้นตอนที่เราเจอกันอะภูวินอายุเท่าไหร่นะ ตอนนั้นน่าจะ 11 12 ครับผม ก็คือเรา ประมณ รู้อยู่ 10ปีที่ แล้ว แล้ว เลย ว่า อะใช่ ไม่ต้องย้ำเยอะขนลุกขนมันลุกเหมือนกัน ต้องบอกว่ารายการเนี้ยก่อนผมมานะ ผมว่าแอบหวั่นๆนิดๆเพราะว่าพอมันชื่อว่าโตมาเป็นใช่ไหมและเห็นชื่อพิธีกรปุ๊บ เอาละพิธีกรเห็นเราตั้งแต่ตอนเราเด็กๆด้วยเลยสิ ดังนั้นแบบ
โอเคบางคนแบบอาจจะมาแล้วแบบเอ้ยผมเป็นเด็กเรียบร้อยนู่นนี่นั่นของเราคือแบบ โกหกไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ ซะด้วย ตอนเด็กๆเป็นเด็กยังไง ตอนเด็กๆเป็นเด็กซนพี่เป็นเด็กแบบไม่ค่อยเหมือนจะเชื่อฟังแต่จริงๆเราก็ไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่ ก็คือดื้อเงียบ ใช่ครับผม อืม เพราะว่าก็จะทำตามที่ผู้ใหญ่บอกนะ แต่ว่าก็จะแบบ ขอออกนิดหน่อย ขอออกนอกลู่นอกทางนิดหน่อยใช่ อ๋อ ถ้าเป็นผมตอนที่อยู่โรงเรียนเนี่ยผมอาจจะโดนแบบเรียกเข้าห้องปกครองบ่อยมากพ่อแม่เขาออกโรงเรียนเป็นว่าเล่นเลย ซึ่งวีรกรรมตอนเด็กอะเขามีชื่อด้วยนะ แล้วชื่อเขาเท่มาก ชื่อวีรกรรมเขาคือพระราชาบินได้ อะไรอะ อันนี้จะเป็นเรื่องแบบตอนเด็กๆเลยครับผม ตอนอนุบาล3ป1ประมาณนั้นครับผมคือเราเป็นเด็กที่แบบ energy เยอะแบบพูดคุยเยอะแล้วก็ชอบเล่นกับเพื่อนใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยตอนเด็กๆมันจะมีเกมหนึ่งที่ผมว่าทุกคนเคยเล่นกันคือปล่อยยิงฉุบพระราชา ฉุบราชาฉุบราชา เคยเล่นกันใช่ไหม เคยเล่น ก็คือมันจะมีคนที่อยู่บนสุดแล้วคนที่อยู่ล่างสุดเนอะแล้วเราก็ต้องปล่อยยิงฉุบแล้ว ไปเรื่อยๆ เดิน ไปเรื่อย ขึ้นบันได ขึ้นบันไดขั้นบันไดไป แล้วทีนี้เนี่ยผมจำได้เลยโถงที่โรงเรียนผมตอนอนุบาลน่ะมันจะเป็นบันไดประมาณแบบ6-7 ขั้นครับผมแล้วก็เป็นเหวลงมาชั้นหนึ่ง เก็ต พอมันเป็นเซตอัพแบบนั้นอ่ะเพื่อนๆในโรงเรียนตอนนั้นก็จะแบบว่าถ้าใครเป็นพระราชาให้ไปยืนตรงเหวนั้นเพราะมันดูแบบสูงส่งดูนู่นนี่นั่น แล้วด้วยความที่เหมือนเราอะไรก็ไม่รู้ว่าเราก็ฉุบไปแล้ววันนั้นก็ได้เป็นพระราชาพอดี แล้วก็โดยปกติถ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสลาปะเขาถ้าสลาปเขาขึ้นไปแล้วเขาชนะพระราชาจะต้องลงมาเป็นสลาปใช่ไหม ใช่ ไอเราด้วยความเป็นเด็กอ่ะก็โดดลงมาจากเหวนั้นอ่ะแทนที่จะเดินลงมาจากบันไดดีๆอ่ะก็เลยดีโดดลงมาจากตรงนั้นแล้วก็เลยคางแตก เดี๋ยวก่อนนะ เอาอะไรลงอะทำไมคางแตก บินลงมาเหรอ ไม่แปลกใจทำไมชื่อเรื่องเป็นพระราชากันได้ คือซึ่งผมอยากมาถามเหตุผลนะว่าทำไมผมถึงกระโดดลงเพราะณตอนนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมเราในวัยอนุบาล3โดดลงแต่ผมโดดลงมาแล้วผมก็คางแตกก็เลยเข้าโรงพยาบาลครับแล้วก็เย็บแล้วก็เนี่ย กี่เข็มจำได้ปะน่าจะ อุ้ย 5ได้ปะ จำไม่ได้เลยครับผม แต่ว่าน่าจะเยอะอยู่อะฮะ ได้โปรดเธอสวรรค์ ได้โปรดเอาความเจ็บปวดทั้งหมดของเธอ มาลงที่ผมแต่เพียงผู้เดียว ทางเปิดแบบเปิดเลย แล้วไอเราก็นอนร้องไห้อยู่บนพื้น เพื่อนก็ยืนช็อกกันอยู่ประมาณ4-5 คนแบบ มันต้องอาบอะ หรือว่าเพื่อนฉุบต่อ เพื่อนบอกขอไปต่อ น่ากลัวเหมือนกันนะ ประเด็นคือมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้โดนแกล้งมันไม่ได้อะไรอ่ะมันคือทำตัวเองอะ ใช่ ในหัวมันคงเพิ่งแพ้เสียงในหัว อันเนี้ยน่าจะแพ้เสียงในหัว แพ้เสียงในหัวแบบต้องโดดแล้ว เฮ้ยถ้ากระโดดลงไปอ่ะเราบินได้ปะวะมันต้องมีอารมณ์นั้นแหละ กางปีก เป็นพระราชาเราแบบจะบินได้ปะวะอะไรอย่างเงี้ย ตายละเอาล่ะแฟนๆฝากเตือนต่อไปด้วยนะคะ ว่าอย่าแพ้เสียงในหัวบ่อยๆนะคะ และนี่คือเรื่องราวของเด็กชายภูวินค่ะ เรามาดูหญิงเดียวของเราบ้างว่าเขาจะมีเรื่องราวแบบไหนนะคะ เรื่องราวต่อไปบอนนี่ดูเป็นเด็กหวานๆนะ เป็นเจนเดียวที่น่ารักแหละตอนวันนี้ไม่น่ารัก หน้าไม่เปลี่ยนเลย หน้าเหมือนเดิมเป๊ะ ตอนเด็กๆเป็นเด็กยังไงบ้างคะ จริงๆ ตอนเด็กๆ เป็นเด็กซนนะคะ แล้วก็ดื้อเงียบนิดนึง ขี้แงด้วยหนูอะตอนเด็กขี้แง ใช่ ก็คือถ้าสมมติว่าไม่ได้อะไรไม่ได้หลังใจก็คือร้อง ร้องเลย แต่ว่าพอโตมานิดนึงก็ไม่ได้ขี้แงขนาดนั้นแหละแต่ก็ยังมีความดื้ออยู่ ไม่ค่อยชอบทำอะไรแบบตามกฎระเบียบนิดนึง ใช่ เป็นแบบเซียวๆหน่อยอย่างเช่น เรื่องราวของเขาคือ แม่ค้าตัวจิ๋ว ใช่ แล้วขายของตั้งแต่จิ๋วเลยเหรอเนี่ย ตั้งแต่ประถม หรอ ใช่ คือกฎในโรงเรียนนะห้ามให้เด็กเอาของมาขาย ใช่ตอนเด็กๆใช่ไหม เพราะอะไรก็ไม่รู้หนูก็ไม่รู้แต่ว่าแบบคือเห็นแม่ขายของเห็นยายขายของคืออยากทำบ้างตอนเด็กคือเล่นขายของกับพี่ประจำแล้วแบบพอประถมมามันมีช่วงหนึ่งที่เขาฮิตแบบสลามสกุชชี่อ่ะ ใช่ที่มันเป็นสกุช ที่อย่างนี้ปะ ใช่ที่มันสลามที่มันเป็นแบบว่า ที่มัน ใช้กาว เหนียวๆกึบๆ ใช่กับสกุชชี่ที่มันนุ่มๆบีบ ๆ ใช่หนูก็เลยแบบผลิตเอง ทำยังไงอะ ทำเองแบบแฮนด์เมดค่ะ คือสกุชชี่หนูไปซื้อฟองน้ำมาจากแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วหนูก็มาตัดแล้วหนูก็สีอะคริลิกอะมาทาคือสีอะคริลิกมันจะแบบมันจะอุดรูฟองน้ำแล้วเวลากดไปมันจะแบบนุ่มสโลว์อะ เก่งเอามาดูว่าตอนมันเด้ง เวลา จะส ตอน โลว์ บีบอะมันจะเด้ง ใช่ไห คือมันจะสโลว์มันจะค่อยๆขึ้นมา ไม่แล้ววันนี้รู้ได้ไงว่าต้องทำแบบนั้นอะ นั่นนะสิ เอาตอนเด็ก YouTube มันมีแบบ ทำไมพูดคำนี้มันดูมีนัยยาวอะตอนเด็กๆ YouTube มันมี คือตอนเด็กๆเขาจะมีแบบคนสอนแบบ
สกูชี่ DIY อะไรอย่างงี้ แล้วก็ไปดู ไม่เข้าใจเพราะว่าตอนเด็ก YouTube ไม่มี มันไม่มี ต่อ ใช่แล้วหนูอะก็แบบว่าไปทำแบบทั้งเปิดพรีออเดอร์คือแบบในห้องเรียนนะ โคตรโหด ในห้องเรียนแล้วก็แบบว่าอยากชอบเพื่อนก็จะรีเควสอยากได้ไดโนเสาร์อยากได้แบบขนมปังอะไรเงี้ย เราก็ทำให้เขาได้ เราก็ทำได้หมดทุกตัว โคตรจะเก่งอ่ะ วันนี้ที่มาธุรกิจ100 ล้านปะเนี่ย ขายดีมากแบบว่า ขายเพื่อนแบบ 70 บาทหรือ75 เพื่อนก็ซื้อ ตัวละ 70 บาท ตัวละ70 บาท เฮ้ยแพงนะสำหรับเด็ก ฟอง ประถม น้ำแบบ อะ ซื้อมาเอง 10 บาท แล้วก็รับไปสี อุ้ยกำไรกี่100%น่ะโคตรเท่เลย โกง อ่ะ โกงราคาแล้วเนี่ยโกงราคาแล้วเนี่ย เราก็แบบเป่าหูเพื่อนเนี่ยมันแบบลิมิเต็ดนะมันแฮนด์เมดนี้ ค่า ใช่ innovation แบบว่ากว่าจะตัดกว่าจะลงสี ตอนนั้นประถมปะหรือว่า ประถมป .4 ป .5 ค่ะ ป .4 ทำได้โคตรเก่งเลย ป .4 ป .5 ทำอย่างเดียวคือ ใช่ ตีลังกา ล้ว แม่ แบบ หัวได้ ขอยืมตังค์แม่มาแบบมาซื้ออุปกรณ์ แม่รู้ไหมว่าเราไป ธนา ทำ คาร อะไร อันนี้บริษัทคุกกู้เงินอันนี้จะดีแม่เป็นธนาคาร ใช่แบบว่าแม่ขอตังค์มาแบบซื้อทำสกุชชี่ตอนแรกแม่งงว่าแบบทำอะไรแบบเลอะเทอะอะไรเงี้ยแต่แบบเราได้ได้ตังค์ ตอนนั้นแบบมีเงินสูงสุดจำได้ไหมรู้ว่าหนูได้ แล้วห เท่า นู ไหร่ น่าจะได้แบบ 3-4 พันอ่ะ โคตรเยอะ ใช่แบบ โคตรเยอะเลย ขายซัดเลย ห้องเดียวด้วยนะ เพื่อนแบบ 36 คนก็วนซื้อ ลูกค้าเขาบอกต่อแล้วมีคนมาซื้อ บอกเรื่อย ข้าง ๆ ห้อง เล ด้วย ใช่ จนครูเกือบรู้อะค่ะ แล้วคนสุดท้ายครูก็ไม่จับได้ด้วยจับไม่ได้ด้วย เดี๋ยวครูมาซื้อด้วยไหม ชอบอ่ะ ครูขอสักอันหนึงด้วยสิห ครู นูเครียดอยากบีบ ครูเช็คบ้างครูแบบ แต่ละที่ ซื้อยัง เอาได้ยังเหรอ อาจจะยัง นะ แต่ครูก็มีมาเช็คนะในห้องอะไรเงี้ย เออ แล้วเราก็บอกเพื่อนอย่าบอกถ้าไม่บอกครูเดี๋ยวลดราคาให้ เรามีกลยุทธ์ ทีวีสเตอร์ ค่ะ จี้ คนนี้มัน มีกลยุทธ์ แม่ค้าตัวจิ๋ว และนี่คือเรื่องราวของเด็กหญิงบอนนี่ค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องราวของเอสกันบ้างดีกว่าค่ะโอ้โหโคตรน่ารัก อุ้ย อะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยรูปตรงกลางแบบน้องแบบน้องน่ารักเลยอ่ะ ไม่น่าโตเลย เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่น่าโตเลย โอ้โห คือผิวเผออะไรอย่างเงี้ยมันแบบเจิดจรัสมาตั้งแต่เด็กแหละ ตอนเด็กๆ เราเป็นคนยังไงพี่เอส คือถ้าเป็นเด็กเลยอ่ะไม่ใช่รูปขวา2 รูปอะครับ อืม เป็นคนเป็นเด็ก เด็กเลยเนาะเป็นเด็กจิ๋วตอนเด็กจิ๋ คือ ว รูปขวาอาจจะยัง ลูกขวามันดูโตแล้วเหมือนกันเนาะ น่าจะแบบมอต้นอะไรอย่างงี้ได้เนาะ เดี๋ยว ใช่ครับ ติดเยาวชนละ แต่ดูดีขนาดแบบว่ายน้ำขนาดนั้นนะเขาก็ยังไม่เข้มมากนะผิวเขาอะ ผมเป็นเด็กแบบเด็กเนิร์ดนะ ผมเป็นเด็กหน้าห้อง เป็นเด็กเรียบร้อย ดูมีทรง เป็นเด็กแบบว่าเชื่อฟังอะไรเงี้ย เป็นคนจดชื่อคนคุยอ่ะ ครูให้นับคนคุยกี่คน จดให้ครบทุกคนแล้วกี่คนที่ไม่ได้คบ ไอ้คนที่เพื่อนยังไม่ชอบปะ ก็มีบ้าง แต่หนูติดสินบนนะ ไอ้หัวหน้า ก็เหรอ ห้องไอ้หัวหน้าห้องคนนี้ ไอ้พวก เพื่อน จด กลัว ชื่ มาก อเนี่ย ก็คือเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะแบบว่าเนิร์ด ใช่ครับ อยู่ในกรอบอยู่ในทรง เราต้องแบบได้เกรด4อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆเราก็ไม่มีใครบังคับหรอก เราก็อยากได้เองด้วย เข้าใจ เป็น เข้า คน ใจ ทำการบ้าน อืม ส่งคนแรกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นนะครับ แต่พอโตขึ้นมาก็เริ่ม ไหลๆ เริ่มออกนอกกะลา ไม่ใช่นอกกะลานะลูกอันนั้นนอกกรอบนอกกรอบ เอาเหรอนอกกรอบนอกกร น อ อบ กกรอบนอกกะลาโคตรโบราณเลย แต่ว่าวีรกรรมของเขาตอนเด็กๆนะ ชื่อเรื่องว่าขบวนพาเหรดพาสนุก ครับ ขบวนพาเหรดมันยังไง ตอนนั้นอะคือไป Dream World สวนสนุก ซึ่งผมเป็นคนที่คือไม่ค่อยได้เที่ยวตอนเด็กๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เที่ยวแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปไหนจำได้ว่าแบบDream World เนี่ยตอนนั้นไปน่าจะครั้งแรกๆเลย เราไม่ได้เป็นคนชอบไปด้วย เพราะว่าเรากลัว ฮะ ผมไม่เล่นเครื่องเล่นเลยแบบ เข้าใจพี่เราเข้าใจพี่เราก็ไม่ค่อย แต่ตอนนั้นที่ไปมันก็สนุกมันมีแบบบ้านผีสิงไม่มีแบบปั้น อะไร ปั้น วะ ลูกโป่ง ปั้นๆ ตัวตลกอะไรอย่างเงี้ย ตลกปั้นลูกโป่ง เป็นขบวนพาเหรด ใช่ แล้วก็เหมือนมีขบวนพาเหรดมาเป็นเหมือนเป็นลานตรง Dream World มีขบวนพาเหรดนู่นนั่นอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบเปิดเพลง แล้วเขาก็ชวนเหมือนชวนแบบเป็นไฮป์คนแถวนั้นให้แบบไปเต้นอะไรเงี้ย เราก็เป็นเด็กไง เห็นเขาชวนเราก็เดินไปเต้นกับเขาเลย ก็อยู่กับเขา ใช่ อันนี้เริ่มมีความแปลกๆละไหน แปลกๆแล้วเพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราไปทำไม เสียงในหัว หนูอายุเท่าไหร่ ตอนนั้นน่าจะแบบประถมต้นๆเลยครับ โอเค ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปล ใช่ ก ซึ่งตอนนั้นก็ไปเต้นกับเขาอะไรเงี้ย แล้วพ่อแม่ก็งง เพื่อนที่ไปด้วยก็งง ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่ได้เต้นเป็นด้วยนะ
ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่สนิทกับร่างกายตัวเองเวลาอยู่ในน้ำเท่านั้น ใช่ คือบนบกอ่ะขยับอะไรเงี้ยไม่สนิทกับร่างกายเล ไม่ค่อย ย สนิทเลย อาจจะแบบค่อนข้างออกแนวเกลียดกันด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนสั่งแขนสั่งขาไม่ได้ ใส่ไม่ได้ ไม่ได้ดังใจ คือดื้อเลยล่ะ จนถึงตอนนั้นจนถึงตอนนี้คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เราจะกล้าแสดงออกขนาดนั้นได้ยังไง โตมาคือผมเป็นคน introvert มาก ดูเป็นคนขี้อายอ่ะ ใช่คือผมอะแบบเวลาแบบอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยคือจะไม่เหมือนอยู่กับเพื่อนๆเลย แบบคือถ้าคนที่รู้จักกันอะรู้จักผมเงี้ยก็แบบเมื่อก่อนไม่ค่อยกล้าคุยด้วยหรือแบบเมื่อก่อนไม่คิดว่าผมจะเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ย และนี่คือเรื่องราวของเด็กชายเอสครับ มานี่คุณทีของเราบ้างเรื่องราวของปอนค่ะ ไหนดูซิตอนเด็กๆ โอ้โห เด็กมาก เฮ้ย จริงๆไอ้เรื่องอื่นเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ คุณที อันนั้นน่ะ รูปกลางใช่ไหม ลูกกลาง พี่ใช่อไหมว่าผมอ่ะเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะที่แบบแพ้เสียงในหัวหนักมากๆ อันนี้มึงไม่ได้บอกกูก็เชื่อ มันเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ คือ ทำให้ นึกออก ผมแบบมาได้เป็นคุณทีได้เพราะว่าต้องมีความแพ้เสียงในหัวค่อนข้างสูง แบบนั่งอยู่จินตนาการถึงบทและดีไซน์ไปเองอะไรแบบเนี้ย เธอคงจะจินตนาการไม่ออกหรอก ว่าฉันมีเงินมากขนาดไหน และรู้ได้ว่าเงินของฉันน่ะซื้อได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ เด็กๆ จริง ๆ แล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายมาก ยังไงบ้างลูก ๆ ความ เหมืน ขี้อาย มันเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองตอนเด็กๆ มันจะมีความแบบกลัวว่าคนอื่นรอบตัวเนี้ยจะคิดยังไงกับเราอะไรเงี้ย หรอ ตั้งแต่เด็กๆ เลยใช่ไหม ตั้งแต่เนี่ยทุกรูปในนี้เลยครับ ตั้งแต่นอนอยู่ตรงกลาง ตอนอยู่นอกอยู่ตรงกลางแล้วไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เนาะ ไม่รู้ใช่เขาบอกเขาขอรูปวัยเด็กไง เออ ผมก็เลยเอาตั้งแต่เด็กสุดเลยเขาบอกว่า0 ถึง 12 ผมก็เลยเรียงมาให้เลย เอาแต่ พยายามเอาแบบ0ปุ๊บอันนี้0อันนี้8อันนี้9อันนี้ประมาณ12ผมก็เรียงมาให้เลย โคตรน่ารักอ่ะ แต่ว่ามันจะมีวีรกรรมอันหนึงที่แบบพี่เราเคยเห็นอยู่ใน X เหมือนกัน มีคนพูดเรื่องนี้ นั่นก็คือว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบการ์ตูนเรื่องหนึ่งมาก เราก็เลยเป็นที่มาของเรื่องที่ชื่อว่าจะให้ต่อกี่บทก็ไม่มีปัญหา เรื่องราวมันเป็นยังไง คือมันก็จะเชื่อมโยงมาถึงคุณทีเนี่ยแหละ อืม เพราะว่าคือตัวผมเป็นคนเด็กๆเป็นคนชอบดูการ์ตูน เออ แล้วเป็นคนอินง่าย เออ แล้วเวลาดูทีนึงจะดูเกิน 10 รอบ ดู มันจะ ไปเรื่อยๆ มันจะดูจนแบบจนชอบแบบเราก็จะแบบพยายามจำว่าเขาพูดว่าอะไรในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดตาม แล้วก็พูดไปอย่างนั้นวนไปอย่างนั้น และเธอควรจะรู้ไว้ด้วย ว่าคนอย่างฉัน ไม่ ไม่ มี มี อะ อะไร ไรที่อยากได้แล้วไม่ได้ คือว่าเธอจะสาดหน้าฉัน แม่เลี้ยงด้วยละครหลังข่าวอ่ะ ถึงขั้นพิมพ์ไปหาผู้ผลิตว่าขอให้สร้างภาคต่อ ครับ การกล้วย ใช่คือผมอะ คือผมอินมากนะตอนนั้นอะ แต่มันดีจริง มัน ๆ ผม การกล้วย อินมาก ดี คือมันเป็นอารมณ์แบบมันอินจนมูฟออนไม่ได้ ผมไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันในวัยนั้น มันก็เป็นที่มาการที่เราจะเป็นนักแสดงมันก็จะต้องประมาณนี้แหละ มัน เราแบบ มัน ว่า แค่รู้สึกว่าการ์ตูนมัน มันดี มันสนุกแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขในวัยนั้นของผมอะไรอย่าง ครั เงี้ บ ยใช่ครับเราก็เลยแบบเราก็เลยดูบ่อยมากจนเราอยากรู้ว่าเรื่องต่อมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วทำไมยังไม่ทำภาค 3 ในวันนั้น แล้ว ก็เลย อีเมลไปเลย ถามไปเลย อีเมลไปหาเขาว่า ผมจำได้ผมอีเมลไปถามว่า ผมอยากพิมพ์ไปให้ดูไม่เด็กที่สุด อยากพิมพ์ไปให้มันดูมีเหตุผลที่สุด ผมก็เลยพิมพ์ไปเล่าว่าเนี่ยผมแบบ โคตรน่ารักเลย สนใจนะแบบก็พยายามบอกว่าเรื่องราวเป็นอย่างนี้ แบบอย่างนี้อย่างนี้ยังไม่ตายเลยทำไมอย่างนี้ไม่มีภาค 3เลยนะ โอ้โถแล้วเขาตอบกลับมาไหม เขาตอบเขาตอบ เขาตอบด้วยเหรอ เขาตอบเขาตอบ เรื่องนี้ไม่เคยรู้ เขาตอบอยู่เขาบอกว่าก้านกล้วย3อะไรว่ากำลังอยู่ในช่วงพัฒนา บท อยู่ เดี๋ยวก้านกล้วยจะกลับมาในไม่ช้า แล้วเขาก็ถามว่าอยากทราบว่าคนอายุเท่าไหร่ครับอะไรเงี้ยผมไม่ตอบเลย โคตรจะน่ารักเลย มันก็เป็นเรื่องเป็นหนึ่งในเรื่องราวแบบวัยเด็ก นี่แล้วสรุปกันกล้วยมี3ป่ะ มี3เพิ่งประกาศไป ใช่ ให้ผมจริงๆอ่ะในใจผมดีใจนะทุกวันเนี้ย เหรอ ผมอาจจะรอมาตั้งแต่วันนั้นที่เร็วๆนี้จะกลับมาในไม่ช้า10 ปี ในไม่ช้า ในไม่นานเท่ากับ ตอนนั้น13ตอนนี้ผม24ก็11 ปี ก็ไม่ ได้ ช้าหรอก11 ปี ในไม่ช้า
เพราะฉะนั้นงานพรีเมียร์ก้านกล้วยนะคะ ห้ามลืมเชิญผู้ชายคนนี้ไปนะคะ รอบพรีเมียร์นะจ๊ะ คุณไม่เชิญเขาก็จะไปครับ เดี๋ยวผมแอบไปดูก็ได้ไม่มีใครเชิญไปครับ ไปกับเพื่อนด้วยนะ พาเขาไปด้วยโอเคไหม ไปดู ด้วยกัน ก้านกล้วยจะได้ไม่เขิน ไปดูก้านกล้วยด้วยกันโอเคไหมเราอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวทีมงานบอกว่า ให้ชาเลนจ์ฉากก้านกล้วยตาย คือเราจำได้ขนาดนั้นเลยเหร ผ อ มว่ามันก็ลางๆแหละครับ คือต้องดูไปก่อน ว่ามันจะจำได้หรือไม่ได้ ก็ลางๆแต่พู แล้ว ด มัน ได้ ต้อง หมดเล ยั ย งไง นะ อะ พ่อมึงเอ่ย พ่อเมืองเอ่ย ที่ ยุ ทัพ ธยา อยุธยา รอดพ้นจากวิกฤตได้อีกครั้ง ก็เพราะมีท่าน ก็เพราะมีท่านเป็นกำลังสำคัญ แน่ ด้วยท่านไม่คิดที่จะหลบเลี่ยงความผิด กล้ากลับมารับผิดชอบใน ใน สิ่ สิ่ ง ง ที่ ที่ ต ต น น ได้ ได้ ก ก ระ ระ ทำ ทำ ไว้ ไว้ ด้วย ด้วย คุณงามความดีทั้งหมดนี้ เรา เรา ข ข อ อ แต่ง แต่ง ตั้ง ตั้ง ให้ ให้ ท่า ท่าน น ก ก ลั ลั บบ มา มา เป็ เป็น น เจ้าพ เจ้าพ ญา ญา ป ป รา รา บบ ผ ผ ง ง สา สาว ว ดี ดี ช้างทร ช้าง ง คู่ ทรง บารมี คู่บารมีของเราดังเดิม เด็กๆอ่ะคือผมจะดูอย่างเงี้ยดูจนแบบดูจนจำได้อ่ะดูแบบผมชอบมากครับวัยเด็ก น่ารักมากเลยอ่ะ วันนี้เราก็ได้เห็นแบบหลายมุมของหลายๆคนนะ น่ารักมากเลย แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนมาแชร์กันด้วยนะคะ แน่นอนอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย น่ารักจังเลยอ่ะ เป็นอีกหนึ่ง EP ที่เราชอบมากเลยนะ เรื่องราวต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าได้เห็นหลาย ๆ มุมของน้องๆด้วยนะคะ แต่ว่าเกมเรายังไม่จบ เรายังมีอีกหนึ่งเกมนะคะทุกคน เกมตัดสินของเราวัดกันว่าใครจะมีสติที่ดีที่สุด เกมนี้คือ หัวไหล่ตูดคว้าแก้ว กติกาเกมนี้ของเรานะคะ เดี๋ยวพี่ดาวจะพูดคำว่าหัวไหล่ตูดเรื่อยๆ หนูก็จับไปเลยหัวไหล่ตูดจับไปเรื่อยๆเลยนะ แต่พอพี่ดาวพูดคำว่าแก้วให้ฉวยแก้วมาให้ได้ เราจะเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอผู้ชนะ คือผู้ที่มีสติดีที่สุด แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า คนที่ชนะ 1 กับคนที่ชนะ1จากตรงนี้ ใครสุดท้ายแล้วพอมาแข่งกันจะเป็นแชมป์เพียงแค่คนเดียว โอเคนะ มีสตินะคะทุกคนคะ เราต้องมีสตินะครับเอส เราต้องมีสตินะครับบอนนี่ เดี๋ยวพี่ดาวจะให้พี่ปอนกับพี่ภูวินเป็นคนบอกเขาแล้วกัน ว่าหัวไหลหรือตูดอะไรเงี้ยบอกได้เลยเต็มที่ ครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วกรรมการพร้อมนะครับ ฉันพร้อมเสมอ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ หัวไหล่ ตูดหัวไหล่หัวตูดหัวไหล่ไหล่ ตูดไหล่หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดแก้ว เฮ้ย เอาดีๆป่ะไอ้นี่ร้ายสุดเลย อันนี้ร้ายสุดเลย ตั้งหัวเลย ตูดไหล่หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดแก้ว และผู้ที่มีสติดีที่สุดนะคะ ของรอบนี้คือบอนนี่ค่ะ เอ็นเขาพังตั้งแต่หัวเมื่อกี้ ไหลขึ้นมาอยู่ดิตูดไหล่หัว ถึงเวลาแก้แค้นแล้วค่ะพี่เอสมา มา บอนนี่ครับ เอาคืนได้เต็มที่เลยนะ ไป ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ หัวตูดไหล่หลุด หัวไหล่ศอก หัวไหล่ตูดไหล่หัวไหล่ตูดหัวตูดไหล่ หัวไหล่ตูดไหล่หัวตูดไหล่หัวหรือแก้ว ระวังตัวไว้เถอะ เดี๋ยวจะโดนขยี้ให้แหลก ไปต่อครับพี่เอสไป ตูดหัวไหล่ตูดหัวตูดแก้ว ครั้งแรกนี้ได้ไง คุณพี่ชนะแล้วนะ นี่สิ สิ่งที่ฉันอยากได้ยิน ไม่น่าเชื่อเลย และในเกมนี้นะคะปอนชนะไป บ้าจริงพี่กำลังยิ้มอยู่เลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปรอบชิงแชมป์และนี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างบอนนี่และปอน จริงๆแล้วผมกลัวโดนลงโทษนะผมเลยต้องชนะบ้าง ถ้าพร้อมแล้วและนี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีคนที่มีสติ โอ้ยนี่คือคนที่ชนะและคนที่แพ้ในเกมที่แล้ว ใช่ นะครับ เราจะหนีการโดนลงโทษ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ หัวตูดไหล่ศอกเข่าข้อเท้า เท้าเหรอ ข้อมือ เกมใหม่แล้วไหหัว อะไรวะ
หัว ตูด ตูดไหลหัว ตูดไหลตูดไหลหัว ไหลตูดหัวไหลตูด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 หัวไหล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 หัวแก้ว ห้ามสโลว์ด้วยให้หนูก้าวขายอมแพ้ดีกว่าใช่ปะ ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป นี่ฉันชนะเกมนี้ทั้งหมดเลยเหรอ คนอย่างฉัน ไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วไม่ได้ และผู้ที่ชนะเกมนี้และมีสติดีที่สุดไม่น่าเชื่อคุณ ไม่น่าเชื่อเลย เธอคุณปอนเขาหนีการโดนลงโทษได้จริง ๆ นะ คนแพ้นะคะ ซึ่งก็คือ 3 คนนี้เลยเหรอ ผมว่าแล้วคนที่แพ้กินที่แล้วอะแพ้คนแรกด้วย เกมที่แล้วเป็นเกมอุ่นเครื่องเขาโชคดีไป อ๋อกินหุ่นเครื่อง คนแพ้ปัดยิ่งอีก10 รอบและเต้น3 ชาประจำที่ ไม่สนิทกับตัวเองจริง ไม่ค่อยสนิทเลย อาจจะแบบค่อนข้างออกแนวเกลียดกันด้วยซ้ำ เหมือนเอ็ดติดกล้ามอะ 1 แบบไม่ถึงอะ 2 3 4 เฮ้ย แล้วเร็ว ทำไมมันไม่เพียงเหรอ 6 6 7น้ำในใจกันด้วยเราช่วยกันหน่อย 9 10 ไปค่ะเพลงมาคนดันออกแล้วไม่มีเพื่อนคนนี้ก่อนคนนี้ อันนี้เต้นเหลืออะไรวะจะไปขาเดียว และนี่คือเด็กๆจากซีรีส์มีสติหน่อยคุณพี่ปอนภูวินเอสบอนนี่ค่ะ วันนี้สนุกมากแล้วก็ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ฝากซีรีส์กันนิดนึงดีกว่า ขอฝากด้วยนะครับ ซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณทีนะครับ ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM25 ครับ ครับผมและสามารถรับชมย้อนหลังได้ครับผมเวลา 3 ทุ่มครึ่งทางไอฉีอีครับ ครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกับพวกเรา 4 คนนะครับ วันนี้ขอบคุณเด็กๆมากๆไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนไป ชอบนะ ภูมิใจสุด ตอนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเป็นการปั่นจักรยานรอบเมืองกรุงเทพใช่ไหมพี่ คนอ่ะกินน้ำเสร็จปุ๊บแล้วทิ้งกลางถนนกัน ด้วยความเป็นเด็กอ่ะเราก็แบบไม่รู้ว่าไม่ใช่ไม่รู้เราก็รู้แหละว่าเราเจอของพวกนี้เราควรหลบ แต่เราด้วยความไม่รู้ว่าทำไมไม่หลบถ้าพอไม่หลบขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยล้มครับจักรยานก็เลยล้มแล้วเฟืองจักรยานเนี่ยก็เลย มาเกี่ยวโดน เกี่ยวโดนทั้งอันนะผ เจ็ ม บแทน ตอนนั้นน่ะก็เลยเข้าโรงพยาบาลเลยแล้วก็หมอก็เลยบอกว่าอันนี้มันเป็นเนื้อเน่าหมดเลยตรงเนี้ยต้องตัดทิ้ง แล้วก็ตอนนั้นไม่มียาชาด้วยเพราะมันเป็นแผลแบบแผลสด ก็ฉีดยาชาไม่ได้ก็คือหมอเอากรรไกรตัดเลย ก็เจ็บมาก ๆตัดเนื้อ ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นรอยที่มันเหมือนกับว่าแบบมันไม่ใช่แผลแทงอ่ะมันเป็นแผลแบบ แผลเฉือน แผลเฉือน เฉือนออกมาใช่แพ้สิ่งที่หัว โอเค ต่อไปนี้จะไม่ขับรถลงหลุมแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องอโศกมนตรี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งๆๆๆด้วยนะคะ แล้วก็สามารถดูคลิปต่อไปได้ตรงนี้เลย